รูปแบบของสิ่งที่เรียกว่าอภิธรรมนะครับตามเรียกว่าอภิธรรมเนาะก็วิธีที่จะศึกษาในพุทธศาสนาเนี่ยอาตมาถึงเมื่อกี้พูดถึงว่าตอนต้นเนี่ยนะครับพูดถึงธรรมทั้งหมดก่อนธรรมทั้งหมดเนี่ยถ้าแบ่งโดยลักษณะนะครับก็เป็น2ลักษณะหลักๆคือกลุ่มใหญ่เลยนะครับวันนี้จริงๆคือมันเยอะนะมันเยอะเหมือนกันแต่จะอธิบายแบบคร่าวๆนะครับใครต้องการแผ่นนี้ก็บอกได้นะที่นี่เขามีแจกนะครับแต่ว่านี่คือคนที่มาที่นี่เขาจะได้คนละแผ่นคนละแผ่นนะครับนะนี่ก็เป็นลำดับของปฏิสัมภิทามรรคแต่วันนี้พูดถึงโครงธรรมก่อนนะครับอันแรกก็คือธรรมทั้งหมดแบ่งเป็น2นะครับแบ่งเป็น2คือปรมัตปรมัตถธรรมนะปรมัตถธรรมและบัญญัติธรรมถ้าเรามองว่าปรมัตถ์คืออะไรนะครับปรมัตถ์ก็คือจิตเจตสิกรูปแล้วก็นิพพานนะครับหรือว่าปรมัตถ์4นั่นเองแต่แยกย่อมาเป็นกลุ่มคำว่าปรมัตถ์นะครับโดยความหมายที่เราเข้าใจง่ายก็คือไม่ใช่สัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอย่างโยมหายใจอาตมาหายใจลมดินน้ำไฟลมเนี่ยเป็นปรมัตถ์ยกตัวอย่างอย่างนี้เป็นต้นรูปทั้ง28จะบัญญัติเป็นศาสนาไหนก็ตามก็ย่อมมีลักษณะแบบเดียวกันทั้งหมดนั่นแหละเรียกว่าปรมัตถ์นะครับอีกอันหนึ่งคือบัญญัติธรรมบัญญัติธรรมก็คือความเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอย่างเรียกชื่อเนี่ยเจริญพรโยมแอนอย่างเงี้ยเรียกชื่อโยมแอนอย่างเงี้ยทุกคนก็ต้องมีบัญญัติอยู่ในหัวว่าคนชื่อแอนที่เรารู้จักคนนี้คนชื่อปามี่คนนี้คนชื่อโอคนนี้ถามว่าแล้วมีชื่อเหมือนกันไหมมีเพราะฉะนั้นต้องมีสัญญาเพิ่มเข้าไปให้สังขารปรุงแต่งได้ว่าคนนี้ใช่ไหมคนนี้ใช่ไหมอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น2อย่างนี้เรียกว่าความจริงนะครับแต่ถ้าผู้ปฏิบัติไม่ค่อยได้ศึกษาไปตามลำดับเนี่ยพอเจอสภาวะปรมัตถ์เข้าหรือเห็นสภาวะของรูปนามเป็นตามจริงนิดๆหน่อยๆก็จะหมายเอาว่าเราเห็นอะไรบางอย่างที่จริงๆมันก็เป็นนิโรธนะเมื่อวานพูดถึงนิโรธ5ระดับแต่ไม่รู้นิโรธตัวไหนไม่รู้นิโรธตัวไหนแต่ชื่อว่านิโรธเหมือนกันเพราะมันดับได้มันดับอะไรได้บ้างมันก็ดับไปตามลำดับนะครับดับไปตามลำดับเพราะฉะนั้นสภาวะบัญญัติธรรมเนี่ยจึงต้องมีถ้าในพุทธศาสนาเนี่ยนะครับหลัก3การที่จะไปถึงตัวปฏิเวทคือตัวมรรคผลนิพพานชัดเจนเลยคือนั่นคือเป้าหมายจะมีประกอบ2ก็คือการปฏิบัติกับการปริยัตินะครับเพราะฉะนั้นขณะที่เราปริยัติถ้าเราโน้มจิตฟังนะครับแล้วมีการพิจารณาจะอาศัยสัทธบัญญัติก็ตามคือบัญญัติที่กำลังเป็นไปตามเป็นจริงอยู่ไม่มีความคิดเข้าไปเกี่ยวหรือบางคนฟังแค่เสียงแล้วเห็นเสียงเกิดดับก็ได้ลักษณะมันมีการพิจารณาหลายแบบนะครับจะเป็นลักษณะของถ้าเห็นเป็นเสียงกระทบหูไม่ได้จับเอาความหมายก็เป็นกลาปักสัมมัสสนะในนะครับแต่ถ้าบางคนพิจารณาเอาความหมายแต่เห็นความหมายนั้นนะครับโดยปัญญาด้วยแทงทะลุโดยปัญญาด้วยก็เป็นอัฏฐานะสัมมัสสนะในอย่างนี้เป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวทำกลุ่มใหญ่ที่สุดเลยทั้งหมดแล้วเหลือ2คือปรมัตถธรรมกับบัญญัติธรรมนะครับบัญญัติธรรมเมื่อปฏิบัติก็คือมีบัญญัติเป็นอารมณ์เรียกว่าอะไรครับบัญญัติเป็นอารมณ์เรียกว่าอะไรฮะสมถะมีบัญญัติเป็นอารมณ์แล้ววิปัสสนาล่ะครับวิปัสสนาเรียกเป็นมีปรมัตถ์เป็นอารมณ์เห็นไหมฮะมีรูปนามแต่คำว่าปรมัตถ์เนี่ยต้องเห็นการเกิดดับนะถ้าไม่เห็นการเกิดดับขึ้นไปเรื่อยๆเรื่อยๆแต่ไปดับค้างอยู่อย่างเงี้ยมันไม่เห็นเกิดเนี่ยก็ไม่ได้นะมันต้องเห็นทั้งเกิดทั้งดับนะครับแต่การดับมันจะเพิ่มขึ้นนั่นคือการโน้มเข้าหานิพพานเป็นอารมณ์นะครับแต่เบื้องต้นนั้นก็อาศัยอ่าปรมัตถ์ทั้ง4นะเห็นไหมฮะคือพออาศัยปรมัตถ์อย่างเช่นโยมได้ยินเสียงอาตมาใจรู้ได้ยินไม่ต้องไปกำหนดคือคำว่ากำหนดมันเป็นวาทกรรมหลายๆคนจึงยึดว่าคำว่ากำหนดต้องใส่ภาษาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่ากำหนดแบบไหนถึงถูกแล้วกำหนดแบบไหนบางทีเนี่ยกำหนดว่าได้ยินหนอก็จริงแต่กำหนดผิดอีกทีหนึ่งกำหนดว่าได้ยินหนอถูกมันวัดกันตรงไหนนะฮะมันวัดกันตรงที่มันเข้าไปใกล้การเกิดดับไหมเนี่ยประนี้เป็นต้นนะครับเพราะนั้นพอแบ่งเป็น2กลุ่มใหญ่นะครับปรมัตถธรรมจะแบ่งเป็น2กลุ่มย่อยเป็นกลุ่มนะอันนี้นะครับก็คือสังคตะกับอสังคตะสังคตะกับอสังคตะนะครับ
ในอริยสัจสี่ทวนนิดหนึ่งอริยสัจสี่อันไหนเป็นสังคตะอันไหนเป็นอสังคตะไหนตอบไว้ชื่นใจหน่อยครับใครทราบบ้างมีไหมครับอันนี้เราเรียนแผนที่นะเพราะฉะนั้นแผนที่นี้คือแผนที่ชีวิตถ้าใครจะไปมรรคผลนิพพานถามว่าต้องรู้แผนที่นี้ไหมฮะเข้าถึงเลยก็ได้นะอธิบายไม่ได้เข้าถึงเลยก็ได้เหมือนกับท่านเอ่อท่านจุลปาถกนะครับแต่อันนี้เราเรียนเพื่อที่จะเข้าใจแล้วก็เพื่อที่จะให้สืบต่อใครตอบได้บ้างครับในอริยสัจสี่อันไหนเป็นสังคตะธรรมอันไหนเป็นอสังคตะบ้างครับตอบได้ไหมเอ่ยทุกข์ทุกเป็นข์สมุสังคตะทัยและหรืออสังคนิโรธตะครับทุกข์เป็นสังคตะค่ะทุกข์เป็นสังคตะถูกต้องครับสมุทัยเป็นสังคตะสมุทัยเป็นสังคตะถูกต้องครับนิโรธครับอสังคตะแล้วมรรคอะครับสังคตะอ่าแสดงว่ามีสังคตะอยู่สามมีอสังคตะอยู่หนึ่งถูกต้องใช่ไหมครับใช่ค่ะนิโรธคือนิพพานนั่นแหละครับนิโรธคือความดับเอาแล้วทำไมนิโรธมาอยู่ตรงนี้แล้วทำไมมรรคมาอยู่ตรงนี้ล่ะก็เพราะเหตุแห่งนิโรธครับจึงบอกได้ว่ากำลังดำเนินมรรคมาถูกต้องนะครับอย่างเช่นถ้าเรานั่งท่องนั่งอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันไม่เห็นการดับจริงๆหรอกแต่เข้าใจการดับเท่านั้นเองแต่ถ้าเราออกเดินไปตลาดอย่างเงี้ยครับมรรคพอเดินไปถึงตลาดปุ๊บเดินไปเนี่ยนะครับระยะทางมันก็จะดับไปเรื่อยๆนึกออกไหมฮะสมมุติว่าเดินไป109กว่าจะถึงตลาดนะครับตลาดคือความดับหมดจดสมมุติว่าตลาดคือนิพพานเพราะนั้นก้าวที่1ไม่ออกนอกทางเห็นไหมฮะเพราะนั้นก้าวที่1นี่คือการดับแล้วเป็นตทางคะแต่ถ้าเกิดว่าเดินไปแล้วร้อนนะครับแวะข้างทางศาลาแวะเซเว่นแต่นิพพานคือตลาดนะแต่ดันไปแวะเซเว่นแล้วติดอยู่ที่เซเว่นอันนี้เรียกว่าวิคัมปนะนิโรธดับร้อนได้เหมือนกันแต่มีความเข้าใจผิดว่าอันนั้นคือดับหมดจดนะครับเพราะมันดับไงนะแต่พอออกมาเดินต่อนั่นเรียกว่าเดินมรรคเพราะฉะนั้นนิโรธจะเพิ่มให้มรรคนั้นน่ะมีเขาเรียกว่ามีเลเวลสูงขึ้นถ้าเรียกว่ายาน16ก็ได้นะครับก็แต่ละยาน16ยานแต่ละยานก็คือการก้าวโดยการเห็นเกิดและดับเกิดและดับเกิดและดับโน้มเข้าหาพระนิพพานมรรคก็จะสมังคีขึ้นไปเรื่อยๆหมายถึงว่าสมบูรณ์ขึ้นสมบูรณ์ขึ้นพอไปถึง9ที่99สมมุติว่าจะเข้าตลาดแล้วนะครับพอเข้าตลาดเป็น9ที่100ปุ๊บเขาเรียกว่าข้ามโคตรพอเข้าตลาดไปทั้ง2เท้าเรียกว่าอะไรฮะเรียกว่ามรรคนะครับเข้าไปอยู่ในตลาดแล้วเรียกว่าผลก็พิจารณาได้ว่าทางที่เราเดินเนี่ยเรามาถึงตลาดแล้วนะครับเป็นต้นเห็นไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยการก้าวเดินหรือการศึกษาตรงนี้ก็ตามนะครับที่บอกว่าเป็นการสั่งสมเหตุปัจจัยนะถ้าเกิดว่าไม่ได้ฟังธรรมเลยเราก็จะกลายเป็นอาจจะเป็นคนที่คือเราเคยพูดกันนะติเหตุกับทวิเหตุนะบางคนเกิดโดยติเหตุบางคนโดยเกิดโดยทวิเหตุนะครับนะคนที่เกิดโดยทวิเหตุเพราะว่าเขามีศรัทธานะครับเขามีกุศลเป็นพื้นฐานแต่เขาไม่เคยฟังธรรมครับเขาไม่เคยฟังธรรมไม่เคยฟังธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าองค์ไหนๆเลยอย่างเราเนี่ยที่มีนิสัยมาฟังทุกวันนี้ได้เนี่ยมันเก็บมาแล้วนะมันอาจจะนับ1 2 3มาแล้วแล้วพอถูกทุกบีบคั้นปัญญาที่มันนับมาแล้วนั่นแหละมันนับต่อแต่บางคนเนี่ยถูกบีบคั้นแล้วไม่นับต่อก็มีหรือแม้แต่บุคคลเกิดด้วยติเหตุก็ตามหากคบคนผิดชาตินั้นก็ฟาวเหมือนกันนะถึงตกนรกได้เลยเพราะฉะนั้นถ้าเราไม่ต้องไปสนใจแล้วว่าเราจะเป็นทวิเหตุหรือติเหตุแต่เป็นมนุษย์เก็บเกี่ยวก่อนนะเพราะนั้นปรมัตถธรรมจึงมี2ในอริยสัจ4นี่แยกชัดเลยนะครับ3เป็นอสังคตะนะครับนิโรธเท่านั้นที่3เป็นสังคตะก็คือปรุงแต่งอยู่แต่นิโรธตัวเดียวที่เป็นอสังคตะธาตุเห็นไหมฮะเพราะนั้นมาถึงสังคตะธรรมนะเราพูดถึงสังคตะนะสังคตะคือกลุ่มของทุกข์สมุทัยนิมรรคนะครับ3ตัวนี้สังคตะธรรมเนี่ยจะแบ่งเป็น2ตัวสังคตะธรรมจะแบ่งเป็น2ตัวนะคืออะไรฮะสังคตะธรรมสิ่งที่ปรุงแต่งเนี่ยจะแบ่งเป็น2ส่วนคือส่วนของรูปธรรม
กับนามธรรมนะเมื่อวานนี้ก็พูดให้ฟังเนาะว่าร่างกายของเราก็ต้องกินต้องใช้มันมีการทดแทนมันมีการปรุงแต่งมันมีการเกิดดับแต่ไอตัวรูปที่เขาเกิดดับเนี่ยมีธรรมชาติเป็นต้นเนี่ยเขาไม่รู้ตัวเขาเองนะสิ่งที่ไปรู้เห็นการเกิดดับได้เช่นจะไปรู้ลมเกิดดับได้จะไปรู้ความคิดเกิดดับได้คือต้องมีสติคำว่ามีสติหรือระลึกปุ๊บเนี่ยนั่นแหละครับคือกำหนดไม่ว่าจะใส่ภาษาหรือไม่ใส่ก็ตามแต่ถ้าจิตมันไม่สามารถคอนเซนเทรตได้ก็ต้องดึงให้มันอยู่กับบัญญัติก่อนส่วนหนึ่งตัวบัญญัตินั้นเป็นสมถะแน่นอนนะครับหรือรู้สภาพนั้นแต่ยังไม่เห็นละเอียดก็ต้องเป็นบัญญัติก่อนนะครับคำว่าบัญญัติเนี่ยนะครับจึงมี2ส่วนนะบัญญัติเป็นอารมณ์ที่ไม่เข้าสู่ฌานคือไม่เข้าไปแช่อยู่ในความสงบเหมือนเมื่อกี้บอกว่าเดินไปตลาดอย่างเงี้ยนะครับไม่แช่ในเซเว่นเดินต่อไปเรื่อยๆก็อาศัยบัญญัตินั่นแหละครับแต่เป็นบัญญัติอยู่ในองค์ของวิปัสสนาถ้าแบบนี้เรียกว่าวิปัสสนาญาณิกวิปัสสนาญาณิกแต่บางคนนะครับก่อนที่จะเดินเนี่ยเดี๋ยวกินให้อิ่มก่อนแล้วค่อยเดินนะก็คือเข้าเซเว่นดีไม่ดีไม่มีคนชวนออกด้วยนะเรียบร้อยเลยนะครับเหมือนกับอาจารย์ของพระพุทธเจ้า2 องค์นะครับเพราะไม่มีใครไปบอกท่านได้นะครับก็กลายเป็นอรูปประพรหมไปซะนะเพราะฉะนั้นอันนั้นเนี่ยถ้าเข้าเซเว่นกินจนอิ่มหนำสำราญแล้วออกมาเดินตอนเดินเป็นสมถะนะแต่เป็นสมถะขณะจึงเรียกว่าถ้าเดินเข้าหาพระนิพพานเก็บแรงก่อนเรียกว่าสมถะญาณิกครับเหมือนที่นี่เนี่ยจะใช้สมถะญาณิกนะครับแต่ถ้าเป็นพองยุบส่วนใหญ่แล้วก็เหมือนท่านเจ้าคุณประเสริฐสอนเนี่ยนะครับก็จะเน้นไปที่วิปัสสนาญาณิกเลยตอนเดินเนี่ยเป็นมรรคเห็นไหมเป็นสังคตะอาศัยมรรคอาศัยบัญญัติด้วยพระพุทธเจ้ากล่าวไม่มีผิดครับที่ใดมีญาณที่นั่นมีฌานแต่โยมต้องเข้าใจนะว่าญาณมันคือคำหนึ่งฌานมันคือคำหนึ่งก็ต้องไปแยกประเภทอีกว่าญาณคืออะไรฌานคืออะไรอย่างเงี้ยเป็นต้นหมายความว่าญาณนั้นคือญาณอะไรฌานนั้นคือฌานอะไรนะครับเพราะฉะนั้นในตัวสังคตธรรมเนี่ยนะครับแบ่งเป็น2คือรูปธรรมกับนามธรรมเมื่อกี้พูดถึงตัวรูปนะอีกตัวหนึ่งก็คือตัวนามในตัวนามขันธ์เนี่ยนะครับนามขันธ์4เนี่ยมี3ตัวนี้เนี่ยนะครับคือเรียกว่าเจตสิกนะครับส่วนสภาพรู้เนี่ยเป็นจิตนะครับแต่มีอาจารย์บางท่านที่เดี๋ยวนี้พูดถึงวิญญาณต้องบอกว่าในคัมภีร์ไม่มีเอากล่าวในคัมภีร์นะตามคัมภีร์เนี่ยไม่มีว่าวิญญาณเป็นเจตสิกไม่มีนะแต่อาจจะกล่าวไปตามที่ท่านเห็นว่าอย่างนั้นนะครับซึ่งอันนี้แหละมันสำคัญตรงที่ว่าเราสอนตามอาจารย์ก็จะกลายเป็นอาจาริยวาทแต่ถ้าเราสอนตามคัมภีร์ที่ถูกต้องคือพระไตรปิฎกก็จะเป็นเถรวาทเพราะฉะนั้นมันจะมีเส้นบางๆเวลาอาจารย์แสดงความคิดเห็นโยมก็แยกไม่ออกแล้วครับเพราะว่าเชื่ออาจารย์นะครับวันนั้นเนี่ยต้องค้นด้วยนะครับไม่ใช่อาจารย์บอกอะไรก็เชื่อเหมือนพ่อแม่นะบอกว่าหลวงพ่อชวดกนะครับท่านพูดครั้งหนึ่งบอกว่าเด็กมันทำงานหากินดีนะตอนท่านเด็กๆนะครับไปนาเนี่ยท่านเรียกว่าไปแทงกบปลาฉมวกเนี่ยโดนแต่หัวอย่างเดียวเลยโดนแต่หัวทุกตัวเลยนะโอ้ยคนอื่นไปหาเนี่ยไม่แม่นแต่ท่านไปหาแล้วได้มาเป็นกระบุงนะเสร็จแล้วพอมานั่งกรรมฐานเป็นไงครับนะปวดหัวครับนะของหลวงพ่อเนี่ยท่านพูดเอาไว้ในคลิปนะครับท่านบอกว่าไม่รู้มันเป็นโรคอะไรหมอจะต้องผ่าสมองหรือผ่าหัวหรืออะไรต้องเอาเข็มจิ้มดูว่าประสาทมันอยู่ไหมมันต้องจิ้มไม่เจ็บท่านบอกว่าภาพมันก็คือมันขึ้นมาเลยว่าเห็นตัวเองที่ตอนไปหากบเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นจะอธิบายกรรมในเรื่องวิทยาศาสตร์เนี่ยอาตมาจะบอกว่าแอคชั่นเท่ากับรีแอคชั่นแต่ประเด็นคือวันที่มันรีแอคชั่นน่ะขอให้โยมโชคดีขอให้ทุกคนมีฐานที่ตั้งขอให้ทุกคนมีกัลยาณมิตรเพราะบางคนเนี่ยเจอกรรมที่เป็นวิบากกรรมฝั่งอกุศลมารีแอคชั่นตอนที่ไม่มีกัลยาณมิตรเพราะนั้น4อย่างเกิดมาแล้วแก่เจ็บพลัดพรากเสียงหายค่ะ นามธรรมกับรูปธรรมนะครับนะเข้าใจแล้วเนาะนะครับ
เมื่อกี้รูปหนึ่งเนาะแล้วก็นามสี่นะครับรวมกันอย่างนี้เป็นขันธ์ห้านามธรรมแบ่งเป็นสองคือจิตกับเจตสิกจิตกับเจตสิกนี่ทำงานด้วยกันนะครับและแน่นอนว่าถ้าพูดว่าคำว่าขันธ์ห้านี่เขาทำงานด้วยกันต่อให้รู้อาการของนามอย่างเดียวและมีนามเป็นอารมณ์ก็ตามรูปก็อยู่ตรงนั้นด้วยรูปก็อยู่ตรงนั้นด้วยเพียงแต่เราจะเห็นไหมเพราะว่าในขณะที่จิตไปรู้นามเนี่ยเขาก็จะไม่รู้รูปในขณะที่จิตรู้รูปเนี่ยนะครับในขณะที่จิตรู้รูปเนี่ยไม่มีทางเลยเพราะว่าต้องใช้นามรู้ครับมันมาด้วยกันทั้งหมดอย่างเช่นยกตัวอย่างว่าอาตมาโชว์4 นิ้วให้ดู4 นิ้วนี้ครับให้ดู4 นิ้วนี้นะครับดูไว้ในใจนะห้ามโกหกนะดูไว้นะทุกคนดูไว้นะอาจารย์ปุ่นครับดูนิ้วไหนครับอาจารย์ปุ่นดูนิ้วไหนอีกทีหนึ่งได้ไหมคะไม่ได้ยินเลยค่ะอาจารย์ปุ่นดูนิ้วไหนอยู่ครับ4 นิ้วนี้หมายถึงเรากำลังดูนิ้วไหนอะคะอาจารย์ปุ่นดูนิ้วไหนอยู่ครับก็ดูทุกนิ้วเลยพระอาจารย์เห็นทุกนิ้วเลยค่ะโอเคถ้าเราเห็นทุกนิ้วนี้เขาเรียกว่าหยาบนะมันหยาบอาตมาถามว่าโฟกัสดูนิ้วไหนอยู่ครับเอาใหม่โฟกัสดูนิ้วก้อยค่ะดูนิ้วก้อยนะครับดูนิ้วก้อยนะครับโยมเจนนี่ดูนิ้วไหนครับ4 นิ้วนี้ครับนิ้วกลางนะนิ้วกลางนะครับโยมโอดูนิ้วไหนครับท่านอื่นใครสะดวกเปิดไมค์โยมมิลินดูนิ้วไหนครับนิ้วชี้ค่ะ นิ้วชี้นะเพิ่งดูตอนนี้ใช่ไหมหรือเลือกเอาตอนที่แล้วด้วยไม่เป็นไรนะครับ ตอนนี้นะครับโยมเล็กดูนิ้วไหนครับตอนแรกดูทั้ง4 นิ้วเลยค่ะตอนนี้เลือกนิ้วชี้ค่ะนิ้วชี้นะครับโยมปามี่ล่ะครับอยู่นิ้วไหนนิ้วนางเจ้าค่ะนิ้วนางนะครับนิ้วนางสวมแหวนไหมไม่มีนะถ้าสวมแหวนก็คงจะแปลกแล้ว โยมเพนทิปดูนิ้วไหนครับนิ้วกลางเจ้าค่ะนิ้วกลางนะครับสำนักเดียวกับโยมเจนนี่เนาะแล้วโยมโอดูนิ้วไหนครับนิ้วนางค่ะนิ้วนางสำนักเดียวกับโยมปามี่คุณแอนดูนิ้วไหนครับดูทุกนิ้วค่ะดูทุกนิ้วให้เลือก1 นิ้วครับนิ้วกลางค่ะนิ้วกลางนะครับดูทุกนิ้วคือโฟกัสแบบกว้างๆรู้รูปรู้นามครับเพราะฉะนั้นการที่เจาะสภาวะคือต้องจดจ่อเข้าไปให้ดูนิ้วเดียวพอดูนิ้วเดียวเห็นไหมครับว่าทั้งหมดทั้ง4 นิ้วเนี่ยคือสติปัฏฐาน4สมมุติว่าเป็นสติปัฏฐาน4นะโยมเลือกดูทั้ง4 นิ้วเนี่ยโยมก็จะเป็นการเจริญสติแบบธรรมดายังไม่เป็นสติปัฏฐาน4ยังเป็นแค่การเจริญสติธรรมดาแต่เมื่อไหร่เจาะสภาวะเข้าไปแต่ละคนก็เจาะไปเห็นไหมฮะชอบไม่เหมือนกันลักษณะจริตไม่เหมือนกันเพราะนั้นในนี้มีกี่สำนักแล้วเมื่อกี้เห็นไหมเช่นเดียวกันครับถ้าถามต่อไปว่าใครดูนิ้วชี้มั้งครับเมื่อกี้ใครดูนิ้วชี้มั้งโยมเล็กค่ะ โยมเล็กคนเดียวเหรอคนเดียวใช่ไหมไม่เรียนด้วยค่ะ มิโยมมิลินด้วยนะเอา2 คนก่อนเอา2 คนก่อนให้ดูในใจนะให้เลือกในใจอาตมาไม่รู้ใจโยมนะให้โยมนึกในใจว่าดูไว้ข้อหนึ่งนิ้วชี้นะดูไว้ข้อหนึ่ง1 2 3 1 2 3ดูไว้นะดูไว้นะ1 2 3โยมเล็กเลือกข้อไหนครับ1 ข้อกลาง 2 3ข้อกลางครับโยมมิลินดูข้อไหนครับข้อ3ค่ะข้อ3เนาะหลวงพ่อโจดกเคยถามท่านหม่อมหลวงคึกฤทธิ์ปราโมชนะใครเคยฟังบ้างไม่รู้เรื่องนี้ยังมีคลิปอยู่ใน YouTube เลยนะเราจะสอนตามฝรั่งคือที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์เขาสัมมนาตอนนั้นที่เพิ่งเปิดใหม่ๆอาจารย์พุทธทาสและหลวงพ่อโชดกท่านก็เล่าให้ฟังว่าเราจะสอนให้คนนั่งหลับตา
หรือจะสอนให้มีความรู้พัฒนาประเทศดีนะครับหม่อมหลวงคึกฤทธิ์ก็ว่าไปว่าอย่างนั้นอย่างนู้นศาสตร์ตะวันตกศาสตร์ตะวันออกเพราะฉะนั้นเราต้องลืมตาที่จะเรียนรู้นะครับทีนี้หลวงพ่อจูดกถามว่าอะไรรู้ไหมฮะถามว่าถ้าทุกคนหลับตาไม่เห็นอะไรเลยนะครับไม่เห็นอะไรเลยแล้วตัวเองเหมือนเราเห็นเนี่ยแต่ละคนเนี่ยเมื่อกี้ขนาดดูตั้ง4 นิ้วแต่พอโฟกัสจริงๆดูเหมือนไหมคนละนิ้วแล้วพอดูคนละนิ้วแล้วท่านบอกว่าถ้าคน 5,000 คนที่นั่งฟังอยู่ในห้องนี้หลับตาแล้วคิดว่าตัวเองถูกหมดถูกอยู่คนเดียวอ่ะแล้วคนที่เห็นไม่เหมือนเราอ่ะนี่เห็นอยู่2 คนนะนิ้วชี้เนี่ย แล้วข้อยังไม่เหมือนอีกนะเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าคนใดคิดด้วยอัตตาว่าตัวเองถูกแล้วอีก 4,999 คนล่ะครับเห็นต่างเพราะนั้นมันจะมีคนที่เห็นต่างกับเห็นเหมือนต้องเจาะลงไปอีกเพราะนั้นทุกคนจึงเป็นปัจจัตตังทีนี้มาดู2 ข้อนี้อาตมาอุปมาเฉยๆสุดท้ายแล้วถ้าซูมเข้าไปเป็นไงฮะไม่เป็นข้อไม่เป็นกระดูกละซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกซูมเข้าไปอีกธาตุคือธาตุรู้หรือจิตหรือเจตสิกเนี่ยครับมันเป็นของละเอียดมากหรือแม้แต่รูปเองก็ละเอียดมากนะครับในในในรูปประพบเนี่ยมีจนไปถึงพรหมนะคิดดูรูปละเอียดขนาดนั้นเพราะนั้นกำลังของสมาธิหรือกำลังของจิตใจเราเนี่ยที่ไม่มีกำลังพอที่จะเห็นเนื่องด้วยความเศร้าหมองที่ศีลมันไม่ปรากฏหรือศีลมันไม่เป็นองค์ประกอบที่ชัดเจนอย่างนี้เป็นต้นเห็นไหมฮะว่าเมื่อกี้เราดูเนี่ยศีลของแต่ละคนเนี่ยไม่เหมือนกันเห็นไหมฮะอันนี้คือสมมุติเฉยๆเพราะฉะนั้นเมื่อวานเนี่ยอาตมาก็พยายามหาวิธีตอบโยมโอถามหรือเปล่าหรือใครสักคนหนึ่งนะถามว่าแล้วเราจะเอาวิธีไหนดีวิธีที่เรารู้เฉพาะตนนั่นแหละครับเพราะว่าทั้งหมดรวมแล้วก็เหมือนที่อธิบายนะครับว่ามีแต่รูปแต่นามก่อนพอนี้พอลงจิตก็จะจิตลงเรื่องของนามธรรมก็เป็นจิตกับเจตสิกมีคำถามถามได้นะครับเราคุยกันแบบสนทนาไปด้วยนะครับเป็นไดอะล็อกเนาะอาตมาไม่ค่อยถนัดเทศเท่าไหร่หรอกจะมานั่งเทศยาวๆบางทีก็เหมือนเล่าเรื่องนะครับทีนี้ตัวจิตเราพูดถึงตัวนามขันธ์นะครับคือจิตกับเจตสิกนะครับทีนี้มาพูดถึงเรื่องจิตตัวเดียวบ้างย่อลงมานะอาตมาพูดถึงตามนี้นะแล้วอธิบายประกอบนะครับจิตเนี่ยนะครับแบ่งเป็น2แบ่งเป็น2ประเภทก็คือโลกิยจิตนะครับและโลกุตระจิตนะครับโลกิยจิตก็คืออะไรฮะก็โลกิยจิตก็คือจิตของปุถุชนนะครับที่มีโลภะโทสะโมหะอยู่นะครับนี่เรียกว่าโลกิยจิตส่วนโลกุตระจิตก็คือจิตที่ไม่มีโลภะโทสะโมหะแล้วนะครับเพราะฉะนั้นพระโสดาบันเนี่ยมีทั้งโลกิยจิตและมีทั้งโลกุตระจิตนะครับคนที่เป็นโลกุตระจิตล้วนๆเลยบุคคลนะก็จะมีแค่พระอรหันต์อย่างเดียวนะครับนอกนั้นต่ำกว่าพระอรหันต์ลงมาเนี่ยนะครับก็จะมีทั้งผู้ที่ศึกษาคำว่าผู้ที่ศึกษาก็คือโสดาบันถึงอนาคามีเนี่ยมีทั้ง2 ส่วนแต่ถ้านอกนั้นเนี่ยที่ยังไม่ได้เจริญวิปัสสนาจนได้มรรคได้ผลเนี่ยนะครับก็จะเป็นโลกิยจิตล้วนๆนี่คือพูดถึงจิต2 กลุ่มแล้วก็มาที่โลกิยจิตเนี่ยย่อลงมาเป็นเรียกว่าไอ้ผังเนี่ยมันจะซูมเข้าหาเหตุนะครับเข้าหาเหตุทีนี้พูดถึงโลกิยจิตละโลกิยจิตก็จะแบ่งเป็น2โลกิยะนะแบ่งเป็น2ก็คือกามาวจรจิตและก็มหคตจิตมหคตจิตกามาวจรจิตแล้วก็มหคตจิตเคยได้ยินมหคตจิตไหมครับเคยได้ยินไหมเคยค่ะมันคืออะไรครับทราบไหมคือจิตที่เข้าฌานโอ้ยไม่ธรรมดาแล้วเนี่ยต่อมาพูดผิดพูดถูกโยมบอกได้นะโยมมิลิน หรือมาแอบฟังหรือมาเช็คเมื่อวันนี้ต้องเช็คต้องบอกนะอาตมาก็ไม่ใช่คนก็เพิ่งศึกษาเหมือนกันก็เป็นคนที่กำลังศึกษาเหมือนกันนะครับเพราะนั้นมหคตจิตเนี่ยคือจิตที่ได้สมาธิฌานนั่นเองหรือจิตที่เข้าฌานนะครับเพราะนั้นถ้าเข้าฌานออกฌานชำนาญเนี่ยก็จะมีภาวะที่เป็นมหคตจิตนะครับแล้วก็โลกิยจิตก็คือจิตทั่วๆไปที่เสวยอารมณ์ดาดดื่นอย่างนี้นะไม่สามารถถ้าเข้าวิคัมปนะ
นะครับนิโรธได้นะครับวิคัมปนานิโรธนะไม่ใช่นิโรธสมาบัตินะมันคนละชื่อกันนะถ้าเข้าวิคัมปนานิโรธได้นั่นแหละครับนะเข้าฌานนั่นแหละนะครับก็คือมรรคตาจิตที่เปรียบเหมือนเมื่อกี้ก็คือบางคนเนี่ยเดินตั้งแต่ต้นยนถึงตลาดเนี่ยไม่เข้าเซเว่นเลยแต่บางคนเข้าเซเว่นการเข้าเซเว่นเนี่ยนะครับทั้ง8 สาขาสมมุติว่ามีเซเว่น8 หลังนะ8 สาขานั่นก็คือรูปไปฌาน4และอรูปไปฌาน4ส่วนตลาดนั้นเป็นยิ่งกว่าเซเว่นครับนะเป็นยิ่งกว่าเซเว่นเพราะนั่นคืออะไรครับนั่นคือนิพพานถ้าเข้าเซเว่นทั้ง8 เซเว่นแล้วออกจากเซเว่นสุดท้ายเข้าตลาดได้ด้วยก็จะกลายเป็นสมบัติ9สมบัติ9นี้มีเฉพาะพุทธศาสนานะครับเพราะว่าสมบัติตัวสุดท้ายเนี่ยเป็นนิโรธสมบัตินะครับแต่ถ้าเกิดว่าเดินทางเข้าตลาดเลยไม่เคยเข้าเซเว่นเลยนะครับต่อให้เป็นพระอรหันต์ก็ตามไม่เคยเข้าเซเว่นเลยนะก็เป็นพระอรหันต์ครับแต่พระอรหันต์ที่ไม่มีฌานคือไม่มีมรรคตจิตแต่ถามว่าก็กล่าวอย่างนี้ไม่ได้ทั้งหมดนะเดี๋ยวโยมจะเข้าใจผิดโสดาบันได้ฌานไหมครับถ้าได้มรรคผลนิพพานให้รู้เลยว่าได้ฌานแน่นอนการที่ได้มรรคผลนิพพานขั้นใดขั้นหนึ่งต้องได้ฌานไม่ได้ฌานเนี่ยไม่ได้นะครับแต่เป็นฌานที่มันเกิดการสมังคีกันในตอนที่มรรคเกิดนั่นแหละนะครับเหมือนฟันต้นไม้นี่แหละตอนที่ฟันเป็นสมุจเฉทประหารครั้งสุดท้ายเนี่ยนะครับตอนนั้นน่ะเกิดฌานพิสูจน์ด้วยอะไรครับพิสูจน์ด้วยความไม่เสื่อมของมรรคผลนิพพานโสดาบันเนี่ยจะตายด้วยวิธีการไหนโสดาบันก็ยังเป็นโสดาบันอยู่ดีนะครับไม่ตกต่ำไปกว่านั้นแม้ว่าจะดูจากรูปภายนอกแล้วต้องทนทุกข์ทรมานจากวิบากกรรมก็ตามนะครับอันนี้พูดถึงโลกิยะจิตนะแบ่งเป็น2นะครับแสดงว่าพรหมก็ยังอยู่ในโลกิยะนะแต่เราไม่พูดถึงตัวรูปแล้วเราพูดถึงตัวนามอย่างเดียวคือสถานะของจิตกามาวจรจิตทีนี้แบ่งเป็น2แล้วย่อออกมาแยกให้เห็นว่ากามาวจรจิตเป็นยังไงกามาวจรจิตแบ่งเป็น2คืออโสภณจิตและโสภณจิตนะครับโยมมิลินช่วยหน่อยนะโสภณจิตกับอโสภณจิตโสภณจิตคือยังไงครับขอช่วยแล้วทีนี้ขอช่วย ก็ไม่โสภณะก็มีความสุขอะฮะมีสม มีความสุขนะสมมุติว่าอยากจะขโมยของเพื่อนแล้วขโมยของเพื่อนได้เนี่ยถือว่าเป็นโสภณจิตไหมนั่นสุขแบบมีกิเลสฮะสุขแบบไม่มีกิเลสคือโสมนัส แต่เป็นโสมนัสจิตถูกไหมไปขโมยแล้วได้มาเนี่ย แต่เป็น อ มิจ ยาก ฉา จะขโมย แต่เป็น เรา มิจฉา เราไม่ว่ากันว่าเป็นมิจฉาหรือไม่เป็นมิจฉาถามถึงสถานะจิตก่อนแบบว่าอยากได้แล้วได้อะ ก็ถ้าอย่างนั้นก็อนุโลมค่ะ ครับเพราะว่าเรากล่าวถึงกามาวจรกุศลเราถึงไม่ใช่ตัวทีมันเป็นอกุศลไปแล้วเมื่อกี้ติดกับของโยมไปกามาวจรจิตเนี่ยนะครับมีทั้งอโสภณะแล้วก็โสภณะเอาง่ายๆครับคนไม่ปฏิบัติทำอะไรเลยกินข้าวแล้วอร่อยเป็นโสภณะกินแล้วไม่อร่อยเป็นอโสภณะแค่นั้นเองจบนะครับขโมยอยากได้ของเขาได้ของแล้วสบายใจเคยไปตกปลาไหมพวกตกปลาเวลาตกปลาได้นี่ดีใจไหมดีใจเห็นไหมเพราะนั้นเนี่ยไปมีโสภณะกับโสภณะได้จึงเรียกว่ากามาวจรเห็นไหมครับว่าทั้งความดีและความไม่ดีถ้ามีความเห็นผิดความดีเป็นความเห็นที่ต้องอาศัยปัญญาถ้าความดีไม่อาศัยปัญญาไม่ใช่พุทธศาสนาเห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นถ้าไม่ฟังไม่เคยถูกจำแนกแล้วไปตกอยู่ในสถานการณ์ที่เห็นดีเห็นงามเหมือนแม่ของหลวงพ่อชโดกตอนที่ท่านเป็นเด็กเห็นไหมโอ้โหเด็กมันไปแทงกบเด็กมันทำมาหากินดีเด็กคนนี้มันจะรวยที่ไหนได้พอปฏิบัติเป็นไงครับโดนเจาะหัวเลยเจาะตั้งแต่นิมิตยันต้องเจาะหมอเจาะจริงๆไม่รู้เป็นโรคอะไรต้องเอาทิ่มให้ท่านรู้สึกว่ามันมีเซลล์ประสาทอยู่ไหมนะครับอันนี้ก็คือพูดถึงกามาวจรนะครับเพราะฉะนั้นเรามาพูดถึงโสภณจิตกันบ้างโทษทีครับเมื่อกี้กามาวจรนะทีนี้กามาวจรนี่มีอโสภณะกับโสภณะแปลว่าไม่มีความสุขนะครับ
โสภณะแปลว่ามีความสุขแค่นั้นพอนะฮะความสุขของหนอนก็คือได้กินคูดอย่างเงี้ยเป็นต้น เห็นไหมหนอนก็มีโสภณะนะแต่ว่าความเห็นของหนอนก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับทีนี้มาพูดถึงอโสภณะนะครับเมื่อกี้แยกเป็น2นะกามาวจรจิตอโสภณจิตแบ่งเป็น2ครับทำไมต้องพูดอโสภณะก่อนนะครับเพราะอโสภณะนี่แหละเป็นส่วนที่นำไปสู่อกุศลได้ง่ายนะครับอโสภณจิตแบ่งเป็น2คืออกุศลจิตนะครับและอเหตุกะจิตเดี๋ยวเราจะไปสรุปอเหตุกะจิตด้วยนะอกุศลจิตและอเหตุกะจิตนะครับอกุศลจิตก็คือ ขออภัย จิต ครับ ที่เป็นอกุศลครับ ขออภัยครับอาจารย์พระอาจารย์ถ่ายรูปลงได้ไหมครับโยมจะได้ดูตามไม่งั้นโยมงง ขออภัยเจ้าค่ะ ถ่ายรูปลงแป๊บนึงนะ ค่ะ เดี๋ยวเอามือถือถ่าย กราบขออภัยเจ้าค่ะพระอาจารย์ ครับผมไม่แน่ใจว่าชัดไหมตรงนี้ โยมตามไม่ทัน ไม่แน่ใจว่าชัดไหมน่าจะพอดูได้เดี๋ยวส่งเข้ากลุ่มแล้วกันครับ ขอบพระคุณเจ้าค่ะพระอาจารย์ ขออภัยด้วยไม่ได้เตรียมให้ลงอุปกรณ์ไว้ก่อนโอเคโอเคครับจบไปแล้วซูมดูนะ เจ้าค่ะขออาจารย์ขอบพระคุณเจ้าค่ะ ครับผมเมื่อกี้ถึงอกุศลจิตแบ่งเป็น2นะอกุศลจิตเนี่ยแบ่งปณจิตก่อนอสุภณจิตแบ่งเป็น2ก็คืออกุศลจิตกับอเหตุกะจิตนะครับอกุศลจิตก็คือบาปนั่นเองสิ่งที่รู้สึกเศร้าหมองทั้งหลายทั้งปวงโลภะโทสะโมหะเป็นต้นนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นโลภะกับโทสะนะครับแต่อเหตุกะจิตนี่แหละสำคัญมากเลยไอ้ตัวอเหตุกะจิตเนี่ยนะครับคือไม่สนใจอะไรเลยแบบเฉยๆไม่สนใจชาวบ้านนี่แหละมันเป็นโมหะล้วนๆเลยนะครับมันเป็นอเหตุกะจิตอย่างสัตว์เนี่ยมันอยู่เฉยๆเนี่ยมันไม่ได้บรรลุนะครับ นะครับเพราะฉะนั้นไอ้ตัวอเหตุกะจิตเนี่ยแปลว่าอะไรครับไม่ประกอบด้วยเหตุนะครับ ส่วนอกุศลจิตเนี่ยนะครับประกอบด้วยเหตุแห่งอกุศลไม่มีความเสือได้ฆ่าบางทีก็มีความสุขอย่างนี้เป็นต้นความสุขนั้นก็เรื่องกันความเห็นเนี่ยเราแล้วว่าน่าจะเป็นเห็นผิดนะครับ มันเป็นความเห็นผิด ทีนี้อกุศลจิตแบ่งเป็น3ครับอกุศลจิตเนี่ยนะครับเฉพาะอกุศลจิตนะอกุศลจิตเนี่ยแบ่งเป็น3คือโลภะมูลจิตโลภะมูลจิตมีเท่าไหร่ถ้าตามอภิธรรมนะโลภะมูลจิตจำได้ไหมฮะโลภะมูลจิตมี8ใช่ไหมคะโล8ถูกต้องครับโลภะมูลจิต8นะภายใน4ภายนอก4นะครับแล้วก็โทสะ2แล้วก็โมหะ2นะครับสักกายทิฏฐิเนี่ยนะครับอยู่ในไหนสักกายทิฏฐิเวลาพระโสดาบันบรรลุทำแล้วเนี่ยถอนสักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาศีลพัตตปรามาสนะครับถ้าเราดูในลักษณะของมูลจิตนะครับก็คือตัวโลภะนะครับหลายคนบอกว่าอยู่โมหะนะสักกายทิฏฐิเนี่ยครับจริงเนี่ยอยู่ในโลภะนะครับเพราะเรามีความมั่นหมายมากเราจึงต้องมีความโลภมากในการรักษาตัวตนนั้นเอาไว้นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็นครั้งพุทธกาลเนี่ยพระพุทธเจ้าเตือนอย่าเข้าไปในบ้านโสดาบันบ่อยเพราะว่าโสดาบันนี่จะทำทานเยอะนะครับโยมเป็นอาตมาจะได้ไม่ไปบ้านโยมบ่อยๆหรือเปล่านะโอเคนะครับทีนี้ความพูดถึงโลภะมูลจิตก็แบ่งเป็น2นะครับตัวโลภะมูลจิตแบ่งเป็น2ก็คือโสมนัสนะครับโสมนัสและก็อุเบกขานะครับโลภะนี่แบ่งเป็น2ด้วยนะมีโสมนัสกับอุเบกขาเห็นไหมครับว่าชัดเจนเลยนะครับคือโสมนัสก็คือมีความสุขโสมนัสก็คือความสุขอย่างหนึ่งเป็นเวทนานะ
ถ้าเวทนาเก้าเนี่ยก็จะเห็นโสมนัสโทมนัสนะครับนะซึ่งโลภะมูลจิตเนี่ยจะแบ่งเป็น2 กลุ่มคือโสมนัสนะถ้าไปท่องอภิธรรมก็โสมนัสสสากตังญาณสัมปยุตตังอะไรก็ว่าไปนะครับแล้วก็อุเบกขานะครับอุเบกขาคือความวางเฉยความวางเฉยนี่เป็นโลภะด้วยนะทำเป็นเล่นไปเคยไหมครับแบบว่าอยากอยู่เฉยๆอ่ะ ไม่อยากทำอะไรเลยอยากอยู่เฉยๆถ้ายิ่งได้สมาธิเข้าไปดูอยากได้อยู่อย่างนั้นน่ะเป็นภาวะตัณหานะนั่นแหละครับเพราะฉะนั้นการที่เรานั่งสมาธิทั้งวันทั้งคืนแล้วได้สมาธิด้วยแล้วไม่อยากออกด้วยเนี่ยจึงต้องมีวินัยฮะอาตมาบอกโยมเมื่อวานใช่ไหมว่าพยายามทำอะไรทุกอย่างนึงที่เป็นรูทีนคำว่ารูทีนหมายความว่าถ้าตั้งเอาไว้สัก1 ชั่วโมงให้นั่งแค่1 ชั่วโมงพอนะครับทำจะมีประสิทธิภาพต้องควบคุมด้วยวินัยครับไม่นั้นเนี่ยนั่งไปเรื่อยๆมันก็จะกลายเป็นหลงมันต้องเปลี่ยนอิริยาบถหรืออะไรก็ว่าไปแต่เหมือนที่นี่เขามีกฎไงครับว่าต้องเข้าเซเว่นให้ได้ต้องเข้าฌานให้ได้นั่งวันหนึ่งก็เลยเป็น8-9 ชั่วโมงเนี่ยตอนนี้คือมาแก้งานก็เลยร่วมหมดแล้วนะครับเดี๋ยวค่อยทำเอาใหม่ไม่เป็นไรพอรู้ทางเข้าเซเว่นอยู่บ้างนิดๆหน่อยๆก็ยังดีนะครับเพราะฉะนั้นโลภะมูลจิตเนี่ยแบ่งเป็น2 กลุ่มคือโสมนัสและอุเบกขานะครับทีนี้เจาะที่โสมนัสครับโสมนัสก็คือความยินดีนั่นเองนะง่ายๆก็คือความยินดีนะครับเนี่ยสมมุติว่าเพื่อนเขาได้ดีแล้วเรายินดีด้วยก็โสมนัสด้วยแต่ไม่ค่อยมีนะยากเหมือนกันนะเพราะว่าเวลาเพื่อนได้ดีแล้วอิจฉานี่เป็นนิ่มันกลายเป็นโทสะแล้วนะอันนี้เราพูดถึงโสมนัสโสมนัสแบ่งเป็น2ก็คือทิฏฐิคสัมปยุตนะครับทิฏฐิคตะสัมปยุตนะครับแล้วก็ทิฏฐินะครับทิฏฐิคตะวิปยุตนะสัมปยุตคือประกอบวิปยุตคือไม่ประกอบยังไงอ่ะสมนัตแบบประกอบกับไม่ประกอบอย่างเช่นนะเราอยู่แล้วเรารู้สึกว่าพอใจนะครับเนี่ยก็คือไม่ประกอบนั่นเองแต่ถ้าเกิดว่ามีใครชวนหรือมีอะไรมาชักจูงให้รู้สึกว่ามันสมนัตนะมีใครสักคนชมเราอย่างเงี้ยโอ้เนี่ยแหละเขาเรียกว่าประกอบนะครับคือประกอบกับองค์ประกอบด้านอื่นด้วยแต่ถ้าปีติอยู่นั่นโสมนัสอยู่ข้างในอย่างเงี้ยเป็นต้นนี่เรียกว่าไม่ประกอบนะครับทีนี้มาโฟกัสที่โสมนัสนะครับตัวโสมนัสมีประกอบกับไม่ประกอบนะครับเอาตัวทิฏฐิคตะสัมปยุตก็คือทิฏฐิที่ประกอบนะครับทิฏฐิคตะสัมปยุตหมายถึงว่าไงฮะหมายถึงว่าเราต้องประกอบด้วยสติกับสิ่งนั้นด้วยคือความเห็นของเราต้องไปประกอบเพราะฉะนั้นไอ้ความเห็นที่จะเห็นได้เนี่ยคือทิฏฐิความเห็นเนี่ยต้องมีเจตนาครับหมายความว่าต้องมีสติเข้าไปและลึกรู้เขาถึงจะประกอบได้เพราะฉะนั้นถ้ามันสัมปยุตได้เนี่ยนะครับมันก็จะเห็น2 อาการก็คืออสังขาริกกับสัสังขาริกครับเห็นไหมมาแล้วจะเห็นสังขารที่ปรุงแต่งกับสังขารที่ไม่ปรุงแต่งอสังขาริกะนะครับก็คือสังขารที่ไม่ปรุงแต่งสังขารที่ไม่ปรุงแต่งคืออะไรครับก็คือเห็นสภาพรูปนามมันดับนั่นเองนะครับส่วนสังขาริกก็คือมันปรุงแต่งขึ้นมาก็คือเห็นสภาพของรูปนามมันเกิดนั่นเองนะครับก็ประมาณนี้นะครับท่านกล่าวว่าต่อไปนี้ก็ทำนองเดียวกันนะครับก็แสดงภาพทั้งภาพเพราะฉะนั้นถ้าใครเห็นอสังขาริกบ่อยๆเป็นไงครับเห็นนิโรธบ่อยๆก็เข้าใกล้นิพพานบ่อยๆนะครับออกจากเซเว่นนะครับแล้วก็เดินไปทีละก้าวแล้วไม่ผิดทางด้วยนะไม่ผิดทางด้วยนะเพราะฉะนั้นเราจึงมีหน้าที่กำหนดรู้ทุกคำว่ากำหนดรู้เนี่ยเมื่อวานโยมพูดว่ากำหนดแบบไหนถึงจะเห็นว่าถูกต้องนะครับอาตมาก็ย้อนกลับมาว่าทุกการกำหนดต้องอาศัยบัญญัติเพราะฉะนั้นมันจะมีบัญญัติตามจริงที่ถูกกับสภาวะนะครับซึ่งบัญญัตินะครับจะแบ่งเป็น2 กลุ่มนะครับกลุ่ม1คืออัฏฐบัญญัติ7 2คือสัทธบัญญัติ6ประเด็นคืออัฏฐบัญญัติคือบัญญัติที่ศึกษากันเป็นตัวตนเป็นคนเป็นสัตว์บุคคลตัวตนเราเขาอย่างชัดเจนอย่างเช่นเติบโตมามีสันดานโจรบัญญัติแบบโจรเป็นยังไงบัญญัติแบบบัณฑิตเป็นยังไงสันดานก็คือสิ่งที่สั่งสมนิสัยเอาไว้นั่นแหละครับเรียกว่าสันดานบัญญัติสันดานบัญญัติมักจะทำอะไรที่พอปล่อยสติแล้วจะทำแบบอัตโนมัติทำจนแบบเหมือนกับว่ามันเป็นปกตินะครับเพราะนั้นศีลจึงไม่ใช่เรื่องปกติครับศ
ศีลจึงไม่ได้เรื่องปกติ แต่ศีลหมายถึงปัญญาที่เข้าไปจำแนกจนสิ่งนั้นถูกทำลายสักกายทิฏฐิเสีย เพราะฉะนั้นศีลวิสุทธิจึงเป็นของเขาเรียกว่าศีลวิสุทธิเนี่ยจะเป็นบริบูรณ์ได้ก็คือต้องได้โสดาบันขึ้นไป ถ้ายังไม่เป็นโสดาบันเนี่ยก็ต้องมีทิฏฐิเข้าไปประกอบ ถ้าไม่ประกอบเมื่อไหร่ มันก็จะกลายเป็นสันดานบัญญัติ แต่ถ้าเข้าไปประกอบเมื่อไหร่เจริญเข้าไประลึกรู้เข้าไปจะใส่ภาษาไม่ใส่ภาษาเดี๋ยวมาว่ากันอีกตัวนึงนะครับ แล้วก็สมุหบัญญัตินะครับ สมุหบัญญัติก็คือบัญญัติอันเป็นเหตุนั่นเอง อย่างเช่นว่าโยมเคยได้ยินว่าครูบาอาจารย์พูดแบบนี้ แต่ไม่เคยได้ยินได้ฟังตามพระไตรปิฎกนั่นก็เป็นเหตุทำให้โยมปฏิบัติผิดได้ หรือบางคนได้ยินแต่พระไตรปิฎกอย่างเช่นได้เห็นเหตุของเวทนาอย่างเช่นได้ฟังมาว่าเวทนามี3นะครับแต่เอาแค่เวทนา3แล้วเชื่อว่าเวทนา3แต่พอไปฟังอีกคนนึงเขาได้ยินมาว่าเวทนา9ครั้งพุทธกาลนี่ตีกันเลยนะทั้งคู่เป็นปุถุชนฟังพุทธเจ้าที่หนึ่งว่าเวทนา3เพราะมีคนมีปัญญาอยู่แค่นั้นท่านจึงแยกให้เห็น3แต่อีกกลุ่มหนึ่งเป็นคนที่ได้มาคตจิตต้องแยกเวทนาเป็น9เห็นไหมฮะเพราะฉะนั้นความหยาบความละเอียดอย่างเช่นเราสอนเรื่องศิลปะกับสกิลของคนที่ไม่เคยทำงานศิลปะก็ต้องเอาหยาบๆก่อนแต่คนไหนที่มีสกิลแล้วมีทักษะแล้วก็ต้องสอนขั้นละเอียดขึ้นไปเพราะฉะนั้นเวลาพูดทำอย่างนี้นะครับถ้าใครรู้สึกว่ามันยากทิ้งไปเลยครับให้รู้เลยว่าศัพท์หรือคำหรืออะไรเรายังศึกษาไม่พอก็ศึกษาสิครับแค่นั้นเองอาตมาเมื่อก่อนนี่ก็เหมือนโยมนั่นแหละทุกคนเนี่ยนะครับมีส่วนที่เริ่มมาแล้วหรือบางคนมีส่วนที่ต้องเริ่มใหม่นะครับทีนี้สัตวบัญญัติครับสัตวบัญญัติก็คือแบ่งกันไปตามเหตุและปัจจัยอาตมาพูดภาษาไทยบัญญัติเป็นภาษาไทยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าไปพูดกับฝรั่งไม่รู้เรื่องถ้าฝรั่งไม่มีบัญญัติของสัตว์ที่เป็นเชื้อชาติไทยนะครับสุนัขก็มีบัญญัติของสุนัขนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับอันนี้เรียกว่าสัตวบัญญัติกลุ่มก้อนที่บัญญัติเป็นชื่อเสียงเรียงนามที่แตกต่างกันไปนะครับแล้วมีอะไรอีกนะครับที่สาบัญญัติอากาศบัญญัตินะครับกสิณบัญญัตินิมิตบัญญัตินะครับก็คืออารมณ์ของการเจริญกรรมฐานนั่นเองนะครับมีรวมๆนะครับอันนี้เรียกว่าอัฏฐบัญญัตินะครับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับอัฏฐบัญญัติมี7นะครับแล้วก็สัทธบัญญัติสัทธบัญญัติก็คืออะไรฮะบัญญัติที่เอาสภาวะธรรมเฉพาะหน้าเท่านั้นนี่เป็นบัญญัติที่จะเอาไว้พิจารณาว่าการกำหนดครั้งนั้นถูกหรือไม่ถูกนะครับก็จะมี6นะครับมี1คือวิชมานะบัญญัติมีด้วยวิชานะบัญญัติด้วยสิ่งที่เรียกว่ามานะที่ถูกต้องอย่างเช่นเราปวดขาเรากำหนดว่าปวดหนอแล้วมันดับฟุบหายไปอันนี้แสดงว่าเป็นวิชมานะบัญญัติถ้าฝรั่งมากำหนดว่าปวดหนอไม่มีทางดับหรอกครับไม่มีทางเพราะบัญญัตินั้นไม่อยู่ตรงกับสันดานเขาบางคนว่าอาตมาเนี่ยเคยไป45วันนะ45วันตอนก่อนตัดสินใจมาเรียนป.โทตอนนั้นเมื่อปี55ครับนั่งกำหนดปวดหนอเพราะวิปัสสนาจารย์มาจากกรุงเทพแต่อาตมาเป็นคนใต้เนี่ยก็จะมีนิสัยสันดานพูดเร็วนิดนึงขออภัยด้วยนะครับอาจจะดูไม่ค่อยสำรวมแต่มันเป็นคาแรคเตอร์อย่างนี้นะครับขออภัยนะทีนี้พอครูบาอาจารย์บอกให้กำหนดว่าปวดหนอสิปวดไหมปวดหนอปวดหนอนั่งกำหนดอยู่7วันเชื่อไหมขึ้นลงนะแต่ไม่ได้ดับขาดใจมันนึกขึ้นมาว่าเฮ้ยเราคนใต้เราไม่เคยเรียกนะว่ามันปวดอาการอย่างเงี้ยเราเรียกว่ามันเจ็บเห็นไหมฮะมันพิจารณาด้วยอัฏฐาด้วยอัฏฐานะด้วยว่าฐานะเราไม่เคยกำหนดเลยอาการแบบนี้ว่าปวดหนออาตมากำหนดว่าไงครับอันรู้อีกแจ๊บพูดแค่นี้เองนะอันรู้อีกแจ๊บปุ๊บขาดปุ๊บเลยนี่เลยครับเรียกว่าวิชมานะบัญญัติในทางพุทธศาสนาเห็นไหมฮะบางคนแบบเรียกอย่างเงี้ยมันโดนอย่างเงี้ยเป็นต้นนะฮะอันที่2นะครับในสัทธบัญญัติอันที่2เรียกว่าอวิชมานะบัญญัติเพราะฉะนั้นไอ้ที่กำหนดมาเนี่ยปวดหนอสำหรับอาตมาเป็นอะไรฮะเป็นอวิชชะครับซึ่งมันเป็นปัจจตังนะ
คนอื่นอาจจะกำหนดปวดหนอดับก็ได้ แต่อาตมากำหนดปวดหนอดับไหมไม่ดับ แต่พอบอกโอ้ยแจ๊บดับเลย แล้วจะเอาอาจารย์ไหนถูกล่ะครับ ทีนี้นี่แหละ เราก็เลยต้องบอกว่าอย่าเชื่ออาจารย์ แต่ต้องพิจารณา แต่ก็ต้องฟังอาจารย์นะครับ3คือวิชมาเนนะอวิชมานะบัญญัติ สภาวะทั้งสองอย่างครับนะสภาวะทั้งที่เป็นวิชมาเนนะและก็อวิชชะอย่างเช่นอาตมากำหนดว่าเอาลุยแจ๊บแล้วมันดับบุ๊บไป ทีนี้มันปวดขึ้นมาอีกครับ แต่อาการปวดมันเป็นอาการแบบตึงๆไหวๆนะสมมุตินะตึงๆไหวๆเมื่อกี้เนี่ยมันแสบร้อนพอกำหนดดับไปเลย ทีนี้ขึ้นมาอีกมันตึงๆไหวๆอาลุยแจ๊บกลับไม่ดับครับ กลับไม่ดับนะ นั่นแสดงให้เห็นว่าทั้งวิชมาเนนะและอวิชมาเนนะบัญญัตินั้นไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่แล้ว ก็คือต้องเข้าไปดูใหม่ว่าต้องบัญญัติอะไรขึ้นมาใหม่นะครับนะแล้วก็อันที่สี่นะครับ อันนี้คือเรียกว่าวิชมาเนนะอวิชมานะบัญญัติหมายความว่าไปฝังใจเชื่อว่าไอ้ที่กำหนดว่าอโลยแจ๊บเพราะมันเคยดับมาก่อน สิ่งนั้นถูกครับ สิ่งนั้นถูก แต่พอไปกำหนดอีกทีหนึ่งมันไม่ดับ แสดงว่ามันเป็นตัวที่สามครับ แม้จะเป็นวิชามาก่อนนะครับ แต่กลายเป็นอวิชชาเสียแล้ว ทีนี้อวิชมาเนนะวิชมานะบัญญัติครับ ก็คือไม่ได้กำหนดโดยภาษาก็ดี อาจจะเป็นลักษณะเหมือนกับว่าเป็นอวิชชานะอวิชชาแปลว่าไม่รู้ว่ามันต้องเรียกอะไร แต่รู้มันแล้วมันดับครับ อันนี้เรียกว่าอวิชมาเนนะวิชมานะบัญญัตินะครับนี่ยกตัวอย่างนะกับอาการ ทีนี้วิชมาเนนะวิชมานะบัญญัติ ก็เหมือนเมื่อกี้แหละครับ ทีนี้กำหนดถูกอย่างเช่นเปลี่ยนเป็นเรื่องของมันตึง เรากำหนดเป็นตึงหนอแล้วมันดับ แสดงว่าบางครั้งมันปรากฏขึ้นเราบอกว่าเอาลุยเจ็บแล้วมันดับ แสดงว่าวิชมาเนนะก็คือเราจำแล้วว่ามีอาการบางอย่างที่เราเรียกชื่อนี้แล้วมันดับ แล้วเรียกซ้ำมันดับ บางครั้งเรียกซ้ำมันไม่ดับแสดงว่าต้องเปลี่ยน แต่ถ้าเรียกซ้ำแล้วมันดับมันจะเข้าตัวที่5ครับวิชมาเนนะวิชมานะบัญญัตินะครับ แล้วตัวสุดท้ายครับก็เป็นอวิชมาเนนะอวิชมานะบัญญัติ ก็คือนั่งรู้มันแต่ไม่เห็นเกิดดับนะครับ หรือไม่บัญญัติมันนะครับแล้วก็ไม่เห็นด้วยนะครับ ตัวสุดท้ายนะครับ ก็สมควรเสียเวลา 21 นาฬิกานะครับ วันนี้ก็ไม่ได้พานั่งสมาธิเนาะมีคำถามไหมครับ คงจะเข้าใจพอสมควรเนาะนี่แหละ พุทธศาสนายิ่งศึกษายิ่งลึกซึ้งแม้แต่บัญญัติยังสามารถที่จะเห็นด้วยว่าบัญญัตินั้นน่ะมันสอดคล้องกันไหมระหว่างปริยัติที่เรียนมากับเวลาเอามาใช้จริงนะครับ ประมาณนี้ครับ มีคำถามอะไรไหมครับ มีค่ะ อยากทราบว่า เชิญครับ อภิธรรมเนี่ย สอนโดยพระพุทธเจ้าหรือพระสารีบุตรคะ อภิธรรมสอนโดยพระเจ้าหรือภาษาลีบุตร ถ้าไปดูในพระสูตรครับพระพุทธเจ้าทรงซิมูเลชันครับมาสอนภาษาลีบุตรนะครับ มาสอนภาษาลีบุตร พระพุทธเจ้าเนี่ยสอนอภิธรรมในขณะเดียวกับที่สอนภาษาลีบุตรเนี่ยพร้อมกัน2 จอว่าง่ายนะครับบนสวรรค์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยพอเป็นการจำแนกอภิธรรมเนี่ยนะครับเป็นการจำแนกในคัมภีร์ที่เป็นภาษาลีบุตรเอามาจำแนกแต่ธรรมนั้นไม่ว่าจะสอนกับพระพุทธเจ้าหรือภาษาลีบุตรถ้าโยมฟังเมื่อกี้โยมจะรู้เลยว่าไม่สำคัญแล้วเพราะมันคือสภาวะตามจริงไม่ว่าภาษาลีบุตรหรือพุทธเจ้าสอนครับ ค่ะขอบพระคุณค่ะ ครับ เป็นคำถามที่ดีนะครับ เพราะบางคนเนี่ยไปยึดตัวบุคคลว่าคนนี้สอนคนนี้ไม่ได้สอน แต่ทั้งที่พระพุทธเจ้าก็ตรัสชัดเจนว่าสภาวะที่เรียกว่าธรรมธาตุมีอยู่แล้วแม้ตถาคตจะไม่ตรัสรู้แสดงว่าถ้ายึดตัวบุคคลมันก็จะกลายเป็นอะไรฮะเป็นอัฏฐบัญญัติเนาะไม่ใช่เป็นสัทธบัญญัติถ้าสัทธบัญญัติเนี่ย
ถ้าเรามีอัศทะหมายถึงว่าอัตราที่เหมาะแก่การงานนะครับ แต่ถ้าเป็นอัฏฐบัญญัติเนี่ยก็เป็นตัวบัญญัติล้วนๆไม่มีแยกว่าอันนี้ใช่หรือไม่ใช่เฉพาะหน้า แต่พอเป็นสัทธบัญญัติปุ๊บมันจะจำแนกเฉพาะหน้าเลยว่า ไม่ได้ปักใจลงไปว่าไอ้ที่เคยใช้ได้จะใช้ได้อีกหรือไอ้ที่เคยใช้ได้จะใช้ไม่ได้ แต่รู้ไปแล้วปรับไปรู้ไปแล้วปรับไปนะครับ ครับท่านอื่นมีอีกไหมครับ เมื่อวานนี้ สงสัยนิดนึงค่ะ ครับ มหานิกายใช้ธรรมส่วนใดของพระพุทธเจ้าไปสอนนะคะ ใช้อภิธรรมด้วยหรือเปล่าคะ มหานิกายใช้อภิธรรมอาตมาไม่ได้ศึกษามหานิกายครับ แต่ถ้าเรามองจากพื้นฐานเมื่อกี้นะครับ ถ้าศึกษาความเป็นตัวตน ศึกษาเพื่อที่จะเกิดอีก ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตามนะครับ ศึกษาเพื่อที่จะเกิดอีก ไม่ว่าจะเกิดเป็นอะไรก็ตาม แสดงว่าไม่ได้ศึกษาสิ่งที่เป็นปรมัตถ์หรือศึกษาสิ่งที่เป็นปรมัตถ์แต่ไม่เป็นไปเพื่อปรมัตถ์ครับ อาจารย์ปุ่นพอเข้าใจไหม งั้นอภิธรรมก็คือเพื่อปรมัตถ์ใช่ไหมคะ หรือว่าทั้งสอง ค ส่ว วาน มหมายของคำว่าอภิธรรม อาจารย์ปุ่นชื่อจริงชื่ออะไรครับ นัฏฐาค่ะ ชื่อจริงนัทธะครับ ถ้าเรียกนัทธะเรียกอาจารย์ปุ่น นิยามเหมือนกันครับคำไม่เหมือนกัน ครับอภิธรรมคือปรมัตถ์อภิธรรมคือธรรมที่เป็นปรมัตถ์ครับผม อืม ถ้าอาตมาพูดว่ากำลังเจริญแล้วเห็นแต่ทางคะนิโรธให้รู้เลยครับว่าคนนั้นเจริญวิปัสสนาอย่างเงี้ยฮะมันต้องมีเซนส์ไงเซนส์ของคำด้วย บางทีก็ต้องมีเซนส์ของความรู้สึกเห็นไหมเมื่อกี้มันมีวิชมาเนนะอวิชชะเห็นไหมครับอ่ะก็ถ้าไม่มีคำถามโยมโอมีไหมโยมโอน่าจะไม่สะดวกวันนี้ เมื่อวานถามซะมันเลยหมดก๊อกแล้ว โอเคครับโยมเจนนี่เชิญเลยครับ น่าจะไว้แค่นี้ครับ เมื่อคืนนี้แถวนี้เขาเงียบกันหมดค่อนข้างจะเลยเวลาครับเพราะที่นี่พอ21นาฬิกานี่ครับครับ เชิญครับ ค่ะอยู่ค่ะกราบขอบพระคุณนะคะพระอาจารย์ ครับ วันนี้ถามความรู้สึกก่อน วันนี้ยากไหม ยากค่ะ ยากพ เนาะ ระอา โอ จา เค รย์ ยากนะ ยาก ยากนะ เพราะ ถ้าเกิด โยมตาม ถ้า ไม่ เกิด ทั ว่าน โยมรู้สึกว่าง่ายนะครับ โยมรู้สึกว่าง่าย โยมก็จะไปหมายว่าง่ายนะครับ แต่ถ้าโยมรู้สึกว่ายากนะครับ โยมแสดงว่าโยมคิดเยอะ เพราะ อืม เพราะบอกว่าอะไรนะ ถ้ายากนี่แสดงว่าต้องใช้ความคิดมากนะครับ ไม่ใช่ค่ะ ยากคือหมายความว่าจำได้ไหมจำไม่ได้ค่ะ อ๋อ ก็คือ เอาความหมายของคำว่าจำยาก ค่ะ ครับ คือจำไม่ได้ เพราะแต่ก็เข้าใจ พอเข้าใจใน นี่ สิ่งที่ นี่ พระอาจารย์ เนี่ยพระอาจา อาร ย์ ต ถ่าย มา รูป มั ได้ น ถ่ายรูป ได้ ลงได้ อาตมาต้องมานั่งดูทีละอันไงอาตมาก็จำไม่ได้คุณโยมโอ แต่อาตมาอธิบายประกอบเข้าไปเท่านั้นเอง มันมีอุปกรณ์ แต่ว่า คือ ตัวมัน คือ เล็กครับ โยมเล็ก ค่ะ คือใช่ค่ะ คือพอมีรูปอย่างนี้แล้วก็อาจารย์พูดก็เลยดู แล้วก็มันก็เริ่มทันน่ะค่ะ ไม่งั้นมัวแต่ เอ๊ะ เขียนยังไง หรือว่า เอ๊ะ ตามอาจารย์ไม่ทัน อ๋อ นี่จดด้วยเหรอ? ไม่ ก็จดคำง่าย ๆ ค่ะพระอาจารย์ คำเอา ยากๆ งี้ โยมก็จ เอา ด อย่าง เป งี้ ็น ใครต้องการบ้างครับ เดี๋ยวจะขอไว้ให้ แล้วใครมาไทยมาเอาไป หรือว่าจะให้ โอ้ ส่ง โฮ ไปอเมริกา? นานเลย